สุตตันตปิฎกขุททกนิกาย เปตวัตถุ ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น 1. อุรักขวรรคหมวดว่าด้วยอุปมาด้วยงูลอกคราบ 1. เขตตูปมะเปตวัตถุ เรื่องพระอรหันต์เปรียบเหมือนนาย่อมมีอุปการะแก่เปรตและทายกพระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่าพระอรหันต์ทั้งหลายเปรียบเหมือนนาทายกทั้งหลายเปรียบเหมือนชาวนาทายธรรมเปรียบเหมือนพืชผลทานย่อมเกิดจากการที่ทายกบริจาคทายธรรมแก่ปฏิฆาหกเหตุสามอย่างนี้คือพืชการหว่านนาย่อมมีอุปการะแก่พวกเปรตและทายกเปรตทั้งหลายย่อมบริโภคผลนั้นทายกย่อมเจริญด้วยบุญทายกทำกุศลในอัตภาพนี้แล้วอุทิศให้พวกเปรตครั้นทำกรรมดีแล้วย่อมไปสวรรค์เขตปูตมะเปตวัตถุที่หนึ่งจบ 2. สุกระมุขะเปตวัตถุเรื่องเปรตปากหมูท่านพระนารถเถระถามเปรตตนหนึ่งว่าทั่วทั้งกายของท่านมีสีเหมือนทองคำเปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศแต่ปากของท่านเหมือนปากสุกรเมื่อก่อนท่านได้ทำกรรมอะไรไว้เปรตนั้นตอบว่าท่านพระนารถะเมื่อก่อนข้าพเจ้าได้สำรวมกายแต่ไม่ได้สำรวมวาจาเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงมีรูปร่างและผิวพรรณตามที่ท่านเห็นอยู่นั้นท่านนารถะเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าขอบอกท่านสรีระของข้าพเจ้านี้ท่านเห็นเองแล้วท่านอย่าได้ทำบาปด้วยปากท่านอย่าได้มีปากเหมือนสุกรเลยสุกระเปตวัตถุที่สองจบ 3. ปูติมุขะเปตวัตถุเรื่องเปรตปากเน่าท่านพระนารถะถามเปรตตนหนึ่งว่าท่านมีผิวพรรณงามดังทิพย์ยืนอยู่ในกลางอากาศแต่ปากของท่านมีกลิ่นเหม็นหมู่นอนพากันชอนชัยเมื่อก่อนท่านได้ทำกรรมอะไรไว้เปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นสมณะลามกมีวาจาชั่วหยาบมีปกติสำรวมกายแต่ไม่สำรวมปากจึงได้มีผิวพรรณดั่งทองคำเพราะความสำรวมกายแต่ปากของข้าพเจ้าเหม็นเน่าเพราะพูดส่อเสียดท่านนารถะรูปร่างของข้าพเจ้าท่านเห็นเองแล้วท่านผู้ฉลาดซึ่งเป็นผู้อนุเคราะห์กล่าวไว้ว่าท่านอย่าได้พูดส่อเสียดและอย่าได้พูดมุสาท่านจะเป็นเทพผู้สมบูรณ์ด้วยสมบัติที่น่าปรารถนาปูติมุขเปตวัตถุที่สามจบ 4. ปิตถะทีตาลิกะเปตวัตถุเรื่องเปรตตุ๊กตาแป้งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าบุคคลผู้ไม่ตระหนี่ควรทำเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นอารมณ์คือปรารภบุรพชนผู้ล่วงลับไปแล้วหรือเทวดาผู้สิงอยู่ในเรือนหรือท้าวมหาราชทั้งสี่ผู้รักษาโลกมีบริวารยศคือท้าวกุเวนท้าวทลตรสท้าววิรูปักษ์และท้าววิรุณหกแล้วพึงถวายทานท่านเหล่านั้นเป็นผู้อันบุคคลบูชาแล้วและทายกก็ไม่ไร้ผลการร้องไห้ความเศร้าโศกหรือความร่ำไห้คร่ำครวญอย่างอื่นใดไม่ควรทำเลยเพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วญาติทั้งหลายก็ยังคงสภาพอยู่อย่างนั้นส่วนทักษิณาทานนี่แหละที่ตั้งไว้ดีแล้วในสงฆ์ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่เปรตนั้นโดยทันทีสิ้นกาลนานปิตถะทีตาลิกะเปตวัตถุที่สี่จบ 5. ติโรกุดดาเปตวัตถุเรื่องเปรตอยู่นอกฝาเรือนพวกเปรตพากันมาสู่เรือนของตนบ้างยืนอยู่ที่ฝาเรือนด้านนอกบ้างยืนอยู่ที่ทางสี่แพร่งสามแพร่งบ้างยืนพิงอยู่ที่บานประตูเมื่อมีข้าวและน้ำดื่มมากมายเมื่อของเคี้ยวของกินถูกจัดเตรียมไว้แล้วญาติสักคนก็ไม่นึกถึงเปรตเหล่านั้น
เพราะกรรมของสัตว์ทั้งหลายเป็นปัจจัยลาวชนผู้อนุเคราะห์ย่อมให้อาหารและน้ำดื่มที่สะอาดประณีตเหมาะแก่พระสงฆ์ตามกาลอุทิศให้ญาติทั้งหลายที่เกิดเป็นเปรตอย่างนี้ว่าขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายขอญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเถิดส่วนญาติที่เกิดเป็นเปรตเหล่านั้นพากันมาประชุมพร้อมกันหน้าที่ให้ทานนั้นย่อมอนุโมทนาในอาหารและน้ำดื่มเป็นอันมากโดยเคารพว่าเพราะเหตุแห่งญาติเหล่าใดพวกเราจึงได้สมบัติเช่นนี้ขอญาติเหล่านั้นของพวกเราจงมีอายุยืนอันหนึ่งการบูชาญาติผู้เป็นทายกก็ได้ทำแก่พวกเราแล้วและทายกก็ไม่ไร้ผลก็ในเปรตวิสัยไม่มีกสิกรรมการทำไร่ไถนาไม่มีโครักขกรรมการเลี้ยงวัวไว้ขายไม่มีพาณิชกรรมการค้าขายเช่นนั้นการแลกเปลี่ยนซื้อขายด้วยเงินก็ไม่มีผู้ที่ตายไปเป็นเปรตในเปตวิสัยนั้นดำรงชีพอยู่ด้วยผลทานที่พวกญาติอุทิศให้จากมนุษยโลกนี้น้ำฝนตกลงมาในดอนย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใดทานที่ทายกอุทิศให้จากมนุษยโลกนี้ย่อมสำเร็จผลแน่นอนแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มเปี่ยมฉันใดทานที่ทายกอุทิศให้จากมนุษยโลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันกุลบุตรเมื่อระลึกถึงอุปการะที่ญาติผู้ละไปแล้วทำไว้ในการก่อนว่าผู้นั้นได้ให้สิ่งนี้แก่เราได้ทำสิ่งนี้แก่เราได้เป็นญาติมิตรและสหายของเราก็ควรถวายทักษิณาทานอุทิศให้แก่ญาติผู้ละไปแล้วการร้องไห้ความเศร้าโศกหรือความร่ำไห้คร่ำครวญอย่างอื่นใดใครๆไม่ควรทำเลยเพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่มีประโยชน์แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วญาติทั้งหลายก็ยังคงสภาพอยู่อย่างนั้นส่วนทักษิณาทานนี่แหละที่ตั้งไว้ดีแล้วในพระสงฆ์ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่เปรตนั้นโดยทันทีสิ้นกาลนานญาติธรรมนี้นั้นท่านแสดงออกแล้วการบูชาญาติที่ตายไปท่านทำอย่างยิ่งใหญ่แล้วทั้งกำลังกายของภิกษุท่านก็เพิ่มให้แล้วเป็นอันว่าท่านสะสมบุญไว้มิใช่น้อยเลยติโรกุฏดะเปตะวัตถุที่5จบ 6. ปัญจปุตตขาทิกเปติวัตถุเรื่องนางเปรตกินลูกคราวละ5 ตนพระสังฆเถระถามว่าเธอเปลือยกายมีผิวพรรณและรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวมีกลิ่นเหม็นเน่าฟุ้งไปหมู่แมลงวันพากันไต่ตอมเกลื่อนกลนเธอเป็นใครกันเล่ามายืนอยู่ในที่นี้นางเปรตนั้นตอบว่าท่านผู้เจริญดิฉันเกิดเป็นเปรตในยมโลกได้รับความลำบากเพราะทำกรรมชั่วไว้จึงต้องจากโลกนี้ไปยังเปตโลกเวลาเช้าคลอดลูก5 คนเวลาเย็นอีก5 คนแล้วกินลูกเหล่านั้นทั้งหมดแต่ก็ยังไม่อาจบรรเทาความหิวของดิฉันได้หัวใจของดิฉันถูกความหิวแผดเผาสุมอยู่ดิฉันไม่ได้ดื่มน้ำที่ควรดื่มขอเชิญท่านดูดิฉันซึ่งถึงความพินาศเช่นนี้เถิดพระเถระถามว่าเมื่อก่อนเธอได้ทำกรรมชั่วทางกายวาจาใจอะไรไว้หรือเพราะผลกรรมอะไรเธอจึงต้องกินเนื้อลูกนางเปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนหญิงร่วมสามีของดิฉันคนหนึ่งได้ตั้งครรภ์ดิฉันได้คิดร้ายต่อเธอมีใจประทุษร้ายได้ทำให้เธอแท้งนางตั้งครรภ์2 เดือนเท่านั้นก็ตกเลือดครั้งนั้นมารดาของนางโกรธแล้วเชิญญาติของดิฉันมาประชุมซักถามให้ดิฉันสาบานและขู่เข็นดิฉันให้กลัวส่วนดิฉันนั้นได้กล่าวคำสาบานเท็จอย่างรุนแรงว่าถ้าดิฉันทำความชั่วอย่างนี้จริงขอให้ดิฉันกินเนื้อลูกเถิดเพราะผลกรรมนั้นคือการทำลายสัตว์มีชีวิตและการกล่าวเท็จทั้ง2 อย่างนั้นดิฉันจึงมีกายเปื้อนหนองและเลือดกินเนื้อลูก
ปัญจอุตตขาทิกะเปติวัตถุที่6จบ 7. สัตตปุตตขาทิกะเปติวัตถุเรื่องนางเปรตกินลูกคราวละ7 ตนพระมหาเถระถามนางเปรตตนหนึ่งว่าเธอเปลือยกายมีผิวพรรณและรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวมีกลิ่นเหม็นเน่าฟุ้งไปหมู่แมลงวันพากันไต่ตองเกลื่อนกลนเธอเป็นใครกันเล่ามายืนอยู่ในที่นี้นางเปรตนั้นตอบว่าท่านผู้เจริญดิฉันเกิดเป็นเปรตในยมโลกได้รับความลำบากเพราะทำกรรมชั่วไว้จึงต้องจากโลกนี้ไปยังเปตโลกเวลาเช้าคลอดลูก7 คนเวลาเย็นอีก7 คนแล้วกินลูกเหล่านั้นทั้งหมดแต่ก็ยังไม่อาจบรรเทาความหิวของดิฉันได้หัวใจของดิฉันถูกความหิวแผดเผาสุมอยู่ดิฉันเป็นดั่งถูกไฟเผาในที่อันร้อนยิ่งไม่ได้ประสบความเย็นเลยพระเถระถามว่าเมื่อก่อนเธอทำกรรมชั่วทางกายวาจาใจอะไรไว้หรือเพราะผลกรรมอะไรเธอจึงต้องกินเนื้อลูกนางเปรตนั้นตอบว่าเมื่อก่อนดิฉันมีลูก2 คนลูก2 คนนั้นกำลังหนุ่มแน่นดิฉันนั้นประกอบด้วยกำลังคือลูกจึงดูหมิ่นสามีของตนภายหลังสามีโกรธดิฉันจึงได้หาภรรยามาอีกและภรรยาใหม่นั้นตั้งครรภ์ดิฉันได้คิดร้ายต่อนางมีใจประทุษร้ายได้ทำให้นางแท้งภรรยาใหม่นั้นตั้งครรภ์3 เดือนเท่านั้นก็ตกเลือดครั้งนั้นมารดาของนางโกรธแล้วเชิญพวกญาติของดิฉันมาประชุมซักถามให้ดิฉันสาบานและขู่เข็นดิฉันให้กลัวส่วนดิฉันนั้นได้กล่าวคำสาบานเท็จอย่างรุนแรงว่าถ้าดิฉันทำความชั่วอย่างนี้จริงขอให้ดิฉันกินเนื้อลูกเถิดเพราะผลกรรมคือการทำลายสัตว์มีชีวิตและการกล่าวเท็จทั้ง2 อย่างนั้นดิฉันจึงมีกายเปื้อนหนองและเลือดกินเนื้อลูกสัตตปุตตขาทิตะเปติวัตถุที่7จบ 8. โคนะเปตวัตถุเรื่องลูกสอนพ่อด้วยโคที่ตายแล้วกุดุมพีผู้เป็นบิดาถามสุชาตกุมารว่าเจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือจึงเกี่ยวหญ้าสดแล้วเพ้อร้องเรียกโคแก่ซึ่งตายแล้วว่าจงกินจงกินโคตายแล้วลุกขึ้นกินหญ้าและน้ำไม่ได้หรอกเจ้าเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาเหมือนคนโง่อื่นๆสุชาตกุมารกล่าวว่าโคตัวนี้ยังมีเท้าครบทั้ง4 เท้ามีหัวมีตัวพร้อมทั้งหางและในตาคงอยู่ตามเดิมเพราะเหตุนี้ลูกจึงคิดว่าโคตัวนี้พึงลุกขึ้นส่วนคุณปู่ไม่ปรากฏกระทั่งมือเท้ากายและศีรษะคุณพ่อมาร้องไห้ถึงกระดูกของคุณปู่ที่บรรจุไว้ในสถูปดินจะไม่เป็นคนโง่หรือกุดุมพีฟังคำนั้นแล้วจึงกล่าวสรรเสริญสุชาตกุมารว่าเจ้าช่วยระงับข้าผู้เร่าร้อนให้สงบดับความกระวนกระวายทั้งหมดได้เหมือนคนใช้น้ำราดดับไฟที่ติดเปรียงเจ้าได้บรรเทาความเศร้าโศกถึงบิดาของข้าผู้กำลังเศร้าโศกชื่อว่าได้ช่วยถอนลูกศรคือความโศกซึ่งเสียบหฤทัยของเจ้าขึ้นได้แล้วหนอพ่อมานพข้าซึ่งเจ้าช่วยถอนลูกศรคือความโศกขึ้นให้แล้วก็เย็นสงบแล้วไม่เศร้าโศกไม่ร้องไห้เพราะได้ฟังคำของเจ้าชนเหล่าใดเป็นผู้อนุเคราะห์มารดาบิดาชนเหล่านั้นเป็นคนมีปัญญาย่อมทำอย่างนี้ย่อมช่วยมารดาบิดาให้หายจากความเศร้าโศกเหมือนสุชาตกุมารช่วยมารดาบิดาให้หายจากความเศร้าโศกได้โคนะเปตวัตถุที่8จบ 9. มหาเปสการะเปติวัตถุเรื่องนางเปรตอดีตภรรยาหัวหน้าช่างหูกภิกษุรูปหนึ่งถามเทพบุตรตนหนึ่งว่านางเปรตนี้กินคูดมูดโลหิตและหนองนี้เป็นวิบากกรรมอะไรนางเปรตผู้ที่กินเลือดและหนองเป็นประจำเมื่อก่อนได้ทำกรรมอะไรไว้ผ้าทั้งหลายยังใหม่สวยงามอ่อนนุ่มบริสุทธิ์มีขนอ่อน
ที่ท่านให้ย่อมกลายเป็นแผ่นเหล็กเมื่อก่อนนางเปรตนี้ได้ทำกรรมอะไรไว้หนอเทพบุตรตอบว่าเมื่อก่อนนางเปรตนี้เป็นภรรยาของข้าพเจ้าเป็นคนตระหนี่กระด้างไม่ให้ทานนางได้ด่าและบริพาทข้าพเจ้าผู้กำลังถวายทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายว่าเจ้าจงกินคูดมูดเลือดและหนองซึ่งเป็นของไม่สะอาดทุกเมื่อคูดมูดเลือดและหนองจงเป็นอาหารของเจ้าในโลกหน้าแผ่นเหล็กจงเป็นผ้าของเจ้าเพราะประพฤติชั่วเช่นนี้นางมาในที่นี้จึงกินแต่คูดและมูดเป็นต้นตลอดกาลนานมหาเปสการะเปติวัตถุที่9จบ 10. ขันลาติยะเปติวัตถุเรื่องนางเปรตศีรษะล้านหัวหน้าพ่อค้าถามนางเวมานิกเปรตตนหนึ่งว่าท่านเป็นใครกันเล่าอยู่แต่ภายในวิมานไม่ออกมาข้างนอกเลยนางผู้เจริญเชิญท่านออกมาเถิดข้าพเจ้าจะขอชมท่านผู้มีฤทธิ์มากนางเวมานิกเปรตตอบว่าดิฉันเป็นหญิงเปลือยกายมีแต่ผมปิดบังไว้กระดากอายที่จะออกไปข้างนอกดิฉันได้ทำบุญไว้น้อยนักหัวหน้าพ่อค้ากล่าวว่านางผู้มีรูปงามเอาเถอะข้าพเจ้าจะให้ผ้าเนื้อดีแก่ท่านเชิญท่านนุ่งผ้านี้ครั้นนุ่งผ้านี้เสร็จแล้วจงออกมาขอเชิญออกมาภายนอกนะนางผู้เจริญข้าพเจ้าจะขอชมท่านผู้มีฤทธิ์มากนางเวมานิกเปรตตอบว่าผ้านั้นถึงท่านจะหยิบยื่นให้ที่มือของดิฉันเองก็ไม่สำเร็จแก่ดิฉันถ้าในหมู่ชนนี้มีอุบาสกผู้มีศรัทธาเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอท่านจงให้อุบาสกนั้นนุ่งห่มผ้าที่ท่านจะให้ดิฉันแล้วอุทิศส่วนบุญให้ดิฉันเมื่อทำอย่างนั้นดิฉันจะถึงความสุขพรั่งพร้อมด้วยสมบัติตามปรารถนาทุกอย่างพระสังคีติกาจารย์ทั้งหลายกล่าวคาถาเหล่านี้ว่าพ่อค้าเหล่านั้นให้อุบาสกนั้นอาบน้ำลูบไล้ด้วยของหอมให้นุ่งห่มผ้าแล้วอุทิศส่วนบุญไปให้นางเวมานิกเปรตนั้นในลำดับที่พวกพ่อค้าอุทิศส่วนบุญให้นั้นเองวิบากคืออาหารเครื่องนุ่งห่มและน้ำดื่มก็เกิดขึ้นแก่นางเวมานิกเปรตนั้นนี้เป็นผลแห่งทักษิณาลำดับนั้นนางมีร่างกายหมดจดนุ่งผ้าสะอาดสวมใส่ผ้าเนื้อดีกว่าผ้าแคว้นกาสีเดินยิ้มออกมาจากวิมานนี้เป็นผลแห่งทักษิณาอันหนึ่งวิมานของท่านงดงามมีรูปภาพวิจิตรดีสว่างไสวแม่เทพธิดาพวกข้าพเจ้าถามแล้วขอเธอจงบอกนี้เป็นผลกรรมอะไรเทพธิดานั้นตอบว่าดิฉันมีจิตเลื่อมใสดีแล้วได้ถวายแป้งคั่วเจียด้วยน้ำมันแด่ภิกษุผู้ปฏิบัติตรงซึ่งกำลังเที่ยวภิกขาจารดิฉันเสวยวิบากแห่งกุศลกรรมนั้นในวิมานสิ้นกาลนานแต่เดี๋ยวนี้ผลบุญนั้นเหลืออยู่นิดหน่อยพ้นจาก4 เดือนไปแล้วดิฉันจักตายจักตกนรกอันเร่าร้อนแสนสาหัสนรกนั้นมี4 เหลี่ยมมีประตู4 ด้านกรรมสร้างจำแนกไว้เป็นส่วนๆล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็กครอบไว้ด้วยแผ่นเหล็กพื้นนรกนั้นล้วนเป็นเหล็กแดงลุกเป็นเปลวเพลิงประกอบด้วยความร้อนแผ่ไปรอบตลอด100 โยชน์อยู่ตลอดกาลดิฉันจักต้องเสวยทุกขเวทนาในมหานรกนั้นยาวนานด้วยว่าการเสวยทุกข์เช่นนี้เป็นผลกรรมชั่วเพราะฉะนั้นดิฉันจึงเศร้าโศกอย่างหนักขันลาติยเปติวัตถุที่10จบ 11. นาคเปตวัตถุเรื่องเปรตผู้เดินร้องไห้ตามพาหนะช้างของลูกชายสมณเณรถามพวกเปรตเหล่านั้นว่าคนหนึ่งขี่ช้างเผือกไปข้างหน้าคนหนึ่งขี่รถเทียมด้วยแม่ม้าอัสดรไปท่ามกลางและสาวน้อยขึ้นวอไปข้างหลังเปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศส่วนพวกท่านถือไม้ค้อนเดินร้องไห้
มีหน้าชุ่มด้วยน้ำตามีร่างกายแตกเป็นแผลสมัยเมื่อเกิดเป็นมนุษย์พวกท่านได้ทำบาปอะไรไว้ซึ่งเป็นเหตุให้พวกท่านดื่มกินโลหิตของกันและกันเปรตทั้งสองได้ฟังสามเณรถามจึงตอบว่าผู้ที่ขี่ช้างเผือกชาติกุญชรสี่เท้าไปข้างหน้าเป็นบุตรคนโตของข้าพเจ้าทั้งสองเขาได้ถวายทานจึงได้รับความสุขบันเทิงใจผู้ที่ขี่รถเทียมด้วยม้าอัสดรสี่ตัวแล่นเรียบไปในท่ามกลางเป็นบุตรคนกลางของข้าพเจ้าทั้งสองเป็นคนไม่ตระหนี่เป็นทานบดีรุ่งโรจน์อยู่นารีผู้มีปัญญามีดวงตากลมหยาดเยิ้มดั่งตาเนื้อขึ้นวอมาข้างหลังเป็นธิดาคนสุดท้องของข้าพเจ้าทั้งสองนางมีความสุขเบิกบานใจเพราะส่วนแห่งทานครึ่งส่วนเมื่อก่อนเขาทั้งสามมีจิตเลื่อมใสได้ถวายทานแก่สมณพราหมณ์ทั้งหลายส่วนข้าพเจ้าทั้งสองเป็นคนตระหนี่บริพาทสมณพราหมณ์ทั้งหลายอันหนึ่งเขาทั้งสามนี้ถวายทานแล้วได้รับการบำรุงบำเรอด้วยกรรมคุณอันเป็นทิพย์ส่วนข้าพเจ้าทั้งสองสูบซีดอยู่ดังไม้อ้อที่ถูกตัดสมณเณรถามว่าอาหารและที่นอนของพวกท่านเป็นเช่นไรอันหนึ่งพวกท่านผู้มีบาปหนาเลี้ยงอัตภาพได้อย่างไรเมื่อโภคะเพราะมูลมีอยู่ไม่ใช่น้อยเป็นอย่างไรจึงน่ายสุขประสบแต่ความทุกข์จนทุกวันนี้เปรตทั้งสองตอบว่าพวกเราทั้งสองตีกันเองแล้วดื่มกินเลือดและหนองของกันและกันได้ดื่มเลือดและหนองเป็นอันมากก็ยังไม่อิ่มมีความหิวอยู่เป็นนิดคนทั้งหลายผู้ไม่ให้ทานตายไปเกิดในยมโลกย่อมร่ำไห้คล่ำครวญเหมือนอย่างนี้สัตว์เหล่าใดได้ประสบโภคะต่างๆแล้วไม่ใช้สอยเองทั้งไม่ทำบุญสัตว์เหล่านั้นจะต้องประสบความหิวกระหายในปรโลกภายหลังถูกความหิวเป็นต้นแผดเผาไหม้อยู่สิ้นกาลนานย่อมได้เสวยทุกข์เพราะทำกรรมมีผลเผ็ดร้อนมีทุกข์เป็นกำไรความจริงทรัพย์และธัญญาหารอยู่ได้ไม่นานทั้งชีวิตของสัตว์ในมนุษย์โลกนี้ก็สั้นนักบัณฑิตทราบสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงแล้วพึงทำที่พึ่งเหล่าชนผู้ฉลาดในธรรมฟังคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลายแล้วมารู้ชัดอย่างนี้ย่อมไม่ประมาทในทานนาคเปตวัตถุที่11จบ12อุรคเปตวัตถุเรื่องเปรตผู้จากไปเหมือนงูลอกคราบพราหมณ์เมื่อจะบอกเหตุแห่งการไม่ร้องไห้จึงกล่าวสองคาถาว่าบุตรของข้าพเจ้าละร่างกายของตนไปเหมือนงูลอกคราบในเมื่อร่างกายใช้การไม่ได้ก็ตายจากไปอย่างนี้เมื่อพวกญาติเผาอยู่บุตรของข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าพวกญาติพากันร้องไห้คล่ำครวญถึงเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ร้องไห้ถึงเขาไปตามทางของเขานางพรามณีเมื่อจะบอกเหตุแห่งการไม่ร้องไห้จึงกล่าวสองคาถาว่าบุตรของดิฉันไม่ได้เชิญมาก็มาแล้วจากโลกอื่นนั้นดิฉันไม่อนุญาตให้ไปก็ไปแล้วจากมนุษย์โลกนี้เขามาอย่างไรเขาก็ไปแล้วอย่างนั้นทำไมจะต้องไปร่ำไห้ถึงบุคคลที่ไม่อยู่ในอำนาจนั้นเล่าเมื่อพวกญาติเผาอยู่บุตรของดิฉันก็ไม่รู้ว่าพวกญาติพากันร้องไห้คล่ำครวญถึงเพราะเหตุนั้นดิฉันจึงไม่ร้องไห้ถึงเขาไปตามทางของเขาน้องสาวกล่าวว่าถ้าดิฉันร้องไห้ก็จักสู้ผอมผลอะไรจะพึงมีแก่ดิฉันในการร้องไห้นั้นญาติมิตรและสหายของพวกเราจะพึงมีความไม่สบายใจอย่างยิ่งเมื่อพวกญาติเผาอยู่พี่ชายของดิฉันก็ไม่รู้ว่าพวกญาติพากันร้องไห้คล่ำครวญถึงเพราะเหตุนั้นดิฉันจึงไม่ร้องไห้ถึงเขาไปตามทางของเขาส่วนภรรยาของเขากล่าวว่าผู้ใดเศร้าโศกถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วความเศร้าโศกของผู้นั้นเปรียบเหมือนทารกร้องไห้อยากได้ดวงจันทร์ซึ่งโคจรอยู่เมื่อพวกญาติเผาอยู่สามีของดิฉันก็ไม่รู้ว่า
พวกญาติพากันร้องไห้คร่ำครวญถึงเพราะเหตุนั้นดิฉันจึงไม่ร้องไห้ถึงเขาไปตามทางของเขาส่วนนางทาสีกล่าวว่าท่านพราหมณ์หม้อน้ำที่แตกแล้วพึงประสานให้เป็นดังเดิมอีกไม่ได้ฉันใดความเศร้าโศกถึงผู้ล่วงลับไปแล้วก็ฉันนั้นเมื่อพวกญาติเผาอยู่นายของดิฉันก็ไม่รู้ว่าพวกญาติพากันร้องไห้คร่ำครวญถึงเพราะเหตุนั้นดิฉันจึงไม่ร้องไห้ถึงเขาไปตามทางของเขาอุรคเปตวัตถุที่12จบอุรควรรคที่1จบรวมเรื่องเปรตที่มีในวรรคนี้คือ 1. เคตปุตมะเปตวัตถุ 2. สูกรมุขเปตวัตถุ 3. ปูติมุขเปตวัตถุ 4. ปิตถะทีตะลิกะเปตวัตถุ 5. ติโรกุดดะเปตวัตถุ 6. ปัญจปุตตขาทิกะเปติวัตถุ 7. สัตตปุตตขาทิกะเปติวัตถุ 8. โคนะเปตวัตถุ 9. มหาเปสการะเปติวัตถุ 10. คัลลาติยะเปติวัตถุ 11. นาคเปตวัตถุ 12. อุรคเปตวัตถุ